หลานชายดิฉันไว้ดูแลหน่อยจ้าชีวิตเองนี่ลำบากกว่าหน่อย ให้เองอดทนผ่านพ้นมันไปให้ได้เด้อเองสิได้เห็นในสิ่งที่บ่อยากเห็น ได้ยินในสิ่งที่เองบ่อยากได้ยิน ต่อไปนี้เองชื่อว่าผู้ บอกเลยว่าน้องทูบเนี่ยเขาเป็นเด็กที่เติบโตมาในวัด โดยมีหลวงปู่ที่เขาเป็นแบบเกจิอาจารย์ มีแบบวิชาในการคอยดูแลเรา เพราะว่าเราเนี่ยเป็นเด็กที่เห็นผีตอนเด็กๆแล้วแบบเราก็เจอผีไปเรื่อยเราก็เลยต้องให้มาอยู่กับหลวงปู่ เพื่อที่เราจะปลอดภัยจากผี น้องทูบเนี่ยคุณยายเขาเอาทูบไปฝากไว้กับพระง่ายๆเลยนะมันคือความสัมพันธ์แบบไหนเนาะก็คือความสัมพันธ์ระหว่างชุมชน กับความสัมพันธ์ระหว่างความเชื่อท้องถิ่นบวกพุทธศาสนาลงไปเราเคยได้ยินความคู่กันเนาะคำว่าผีสางนางไม้คำว่าสางในที่นี้มันก็เหมือนกับผีแต่มันไม่ใช่ผีไม่ดีเป็นเหมือนเทวดาที่คอยดูแลอะไรอย่างนี้การที่พ่อแม่เนี่ยอยากจะฝากลูกไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝากลูกไว้กับวิญญาณของปู่ของย่าเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นการเอาคำที่เกี่ยวข้องกับญาติมาใช้เช่นปู่ย่าอะไรอย่างเงี้ยผีปู่ย่าใช่ไหมฮะอ่ะแล้วก็อีกคำหนึ่งที่เราเคยได้ยินคนแก่พูดเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพูดละคือฝากผีฝากไข้ทีนี้พอพุทธศาสนาเข้ามาอันนี้แหละก็เลยที่ถึงบอกว่ามันเป็นการเมิร์จระหว่างความเชื่อท้องถิ่นคราวนี้แทนที่เราจะไปฝากผีไปฝากผีปู่ย่าเราไม่ฝากผีฝากไข้เราไปฝากกับพระเลยหลวงปู่หลวงปู่ช่วยรับหลานชายดิฉันไว้ดูแลหน่อยจ้าเหตุผลเหรอมันก็จะมีใหญ่ๆอยู่ไม่กี่อันก็คือ1เด็กอะเจ็บออดแอดเลี้ยงยากเขาก็จะคิดว่าเด็กคนนี้อาจจะแบบเกิดอะไรขึ้นทำไมป่วยบ่อยเราก็พ่อแม่ตามพื้นที่ห่างไกลในต่างจังหวัดบางทีอะเขาไปวัดง่ายกว่าไปโรงพยาบาลเพราะบางทีอยู่ในพื้นที่ห่างไกลไอ้ความช่วยเหลือด้านนี้มันเข้าไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นเด็กที่เขาป่วยอ่ะพ่อแม่เขาจะคิดว่าพาไปฝากพระดีกว่าอย่างน้อยท่านก็ยังอาจจะช่วยพรมน้ำมนต์ใช้ศีลธรรมของท่านทำให้ไอ้ความเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยมันลดน้อยลงได้อะไรอย่างเงี้ยฮะกรณีที่2อันนี้น่าจะเป็นกรณีเดียวกับน้องทูบของเราคือเด็กอ่ะร้องไห้บ่อยแล้วกลางคืนอ่ะไม่หลับงอแงพ่อแม่ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้เหตุผลอะไรตามความคิดพื้นท้องถิ่นนะฮะเขาจะคิดว่าเด็กเหล่านั้นน่ะถูกรังควานโดยอำนาจบางอย่างซึ่งในที่นี้ก็คือแบบผีหรือวิญญาณอะไรอย่างนี้เนาะหรืออาจจะเห็นสิ่งต่างๆตอนกลางคืนเพราะส่วนมากสิ่งเหล่านี้มักจะ associate กับตอนกลางคืนเนาะพ่อแม่ก็จะเอาลูกที่มีลักษณะอย่างเงี้ยไปฝากพระเหมือนกันให้อยู่ใต้แบบพระพุทธศาสนาให้พุทธศาสนาคุ้มครองก็จะได้ลดเปอร์เซ็นต์ในการเห็นสิ่งเหล่านี้ลงอะไรอย่างนี้เนาะอันที่3ก็คือไม่มีอะไรทั้งนั้นนอนหลับดีกินอิ่มดีสุขภาพไม่เสียแต่เอาไปฝากพระเพื่อให้เป็นสิริมงคลเฉยๆหรือบางทีไม่ต้องเป็นพระจริงๆก็ได้เป็นพระพุทธรูปเป็นพุทธองค์ก็ได้ฝากพุทธเจ้าไว้หรือเราอาจจะฝากไว้กับท้าวเวสสุวรรณก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอำนาจมีอำนาจเหนือธรรมชาติเราฝากได้หมดเลยฮะความเชื่อเราหลวงปู่ช่วยรับหลานชายดิฉันไว้ดูแลหน่อยจ้าเขาจะไปเขาก็จะมีธูปเทียนดอกไม้เนาะบูชาแล้วก็มีเงินเพราะว่าเราฝากเฉยๆไม่ได้เราต้องจ่ายค่าเนอร์เซอรี่ให้ด้วยส่วนมากเขาจะเป็นธูป9 ดอกดอกไม้9 ดอกเทียนแล้วก็เงิน9 บาทไปถึงบูชาพระรัตนตรัยเป็นสิ่งแรกเลยนะพระพุทธธรรมพระสงฆ์กล่าวชื่อนามสกุลของเด็กวันเดือนปีเกิดเพื่อให้รู้ว่าเด็กคนนี้เนี่ยคือลูกของเราจริงๆนะแล้วก็ฝากไว้กับพระก็บอกให้ท่านรับไว้ท่านก็รับประเคนของก็ถือว่าเป็นการอันเสร็จสิ้นทีนี้หลังจากเสร็จสิ้นมันก็จะมีอยู่2กรณีเนาะกรณีที่1คือหรือถ้าเรามีกินมีใช้เป็นคนมีเงินเราก็ไม่จำเป็นต้องฝากเพราะเราไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือทางด้านของเศรษฐกิจ
พระก็จะทำพิธีส่งลูกคืนเขาจะใช้คำว่าฝากลูกคืนนะฮะเพราะเราไปฝากท่านไว้แล้วเนาะท่านก็จะฝากคืนเราก็รับเด็กมาแล้วก็มาเลี้ยงที่บ้านเหมือนปกติอย่างกรณีน้องทูบของเราความเจริญมันเข้าไม่ค่อยถึงเพราะฉะนั้นคุณยายเขาก็เลยฝากไว้ที่วัดเลยแล้วก็ไม่ได้รับคืนมาเนาะทูบเนี่ยก็อยู่อาศัยกับเจ้าอาวาสไปจนกระทั่งเจ้าอาวาสมรณภาพ ตอนที่ผมอยู่กับหลวงปู่ผมจะไม่เห็นผีผมจะเห็นก็ตอนหลวงปู่มรณภาพไปแล้วตั้งแต่หมดหลวงปู่ชีวิตผมก็หมดหวังแล้ว